ปอเปิดให้หน่อยนะพี่ปอ พอเปิดไฟใหม่ดิลูก พี่ เปิดไฟให้ใหม่มุมนู้น เก็บแนวอ๋อ ชัดดิ ชัดพี่ครับมันสะท้อนเข้ามาหากล่อง